ปลาด้วยดูสิที่นี่เนาะจะกินปลาบุญมาละเอาหมึกก้างกุ้งโอ้ยปลาหมึกน่ะดูพี่เขาตักปลาหมึกให้เอาจุ่มเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวโอ้ยนี่นะคะวิผมเพิ่งกดเลยไปที่ Google แล้วกดรีวิวอ่ะ